ทั่วโลกต่างสันนิษฐานสาเหตุการเสียชีวิตของควีนอลิซาเบธกันไปต่างๆนานา แต่หลังจากการเสียชีวิตหรือสวรรคตเพียง5 วัน ได้มีคนวงในออกมาพูดแล้ว มาฟังกันดูนะครับว่าสาเหตุการเสียชีวิตของควีนอลิซาเบธคืออะไร ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับกับผมหมอเกมก็กลับมาในเรื่องของคนดังกับโรคนะครับนะคนดังกับโรคในที่นี้ก็คือเรื่องของควีนอลิซาเบธนะครับนะท่านเพิ่งสวรรคตไปเมื่อประมาณ5 วันที่แล้วนะครับในวันที่8เดือน9นะครับนะปี2022นะครับนะซึ่งหลังจากที่ท่านเสียชีวิต สวรรคตไปเนี่ยก็มีการพูดกันไปต่างๆนานาถึงสาเหตุการเสียชีวิตนะครับทั้งใน Twitter ทั้งในเอ่อออกข่าวนะครับนะซึ่งสำนักพระราชวังจริงๆของบักกิงแฮมเนี่ยยังไม่ได้ประกาศสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงว่าเสียชีวิตจากอะไรนะครับเพียงแต่บอกว่าท่านจากไปอย่างสงบ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาจริงๆต้องบอกว่าเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาวันนี้เนี่ยเป็นวันที่13นะได้มีข่าวอีกข่าวหนึ่งที่น่าเชื่อถือได้นะครับนะเป็นคนวงในก็แล้วกันออกมาพูดเกี่ยวกับสาเหตุการเสียชีวิตนะครับนะก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าในช่วง20ปีที่ผ่านมาเนี่ยควีนท่านประสบปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอะไรบ้างนะครับนะ เมื่อปี 2003 นะครับ คือ 20 ปีที่แล้วเนี่ย ท่านได้มีการเขาเรียกว่าเอ่อหกเขาใช้คำว่าหัวเข่าหัวเข่าเสื่อมก็แล้วกัน และมีการผ่าตัดกระดูกอ่อนที่หัวเข่าออกไปนะครับนะเมื่อ 20 ปีก่อนนะครับนะหลังจากนั้นเนี่ยตั้งแต่ปี 2006 ถึง 2012 เนี่ยก็จะมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของควีนเนี่ยมีอาการปวดหลัง แต่ก็เป็นเรื่องปกติสำหรับคนที่สูงอายุนะจริงๆคนที่ไม่ได้สูงอายุเนี่ย50 ปีขึ้นไปก็เริ่มมีอาการปวดจริงๆต้องบอก40 ปีขึ้นไปก็เริ่มปวดหลังแล้วนึกออกใช่ไหมครับนะท่านก็มีอาการปวดหลังมาโดยตลอดนะครับนะอ่ะคราวนี้ก็มีอีกเหตุการณ์หนึ่งคือปี 2013ควีนอลิซาเบธท่านก็ได้แอดมิดนะครับนะตอนนั้นเนี่ยมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระเพาะและลำไส้กระเพาะอาหารอักเสบแล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็เหมือนกับว่าท่านก็ได้ไปส่องกล้องด้วยส่องกล้องแล้วก็ทำการตัดชิ้นเนื้อก็ผลปกติดีไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับนะ แต่คราวเนี้ยปัญหาเริ่มสังเกตก็คือปี 2021 ก็คือเมื่อปีที่แล้วตอนท่านอายุ 95 เนี่ยเวลาท่านจะเดินไปไหนเนี่ยท่านจะต้องใช้ไม้เท้าช่วยหลายคนที่รักท่านก็อดเป็นห่วงไม่ได้ว่าเอ้ยท่านมีปัญหาอะไรหรือเปล่าสำนักพระราชวังของบักกิงแฮมก็ออกมาประกาศว่าไม่มีปัญหาอะไรหรอกแต่การที่ใช้ไม้เท้าเนี่ยเพื่อให้ท่านเนี่ยสามารถเดิน ได้สะดวกมากขึ้น แต่อย่างที่ว่าคนอายุ 99 แล้ว เดินไม่ใช้ไม้เท้าเนี่ยถือว่าสุขภาพแข็งแรงมากนะครับนะอ่ะคราวนี้ในช่วงปี 2021 เอ็ดเนี่ยจะเริ่มสังเกตแล้วว่าท่านจะเริ่มมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่บ่อยครั้งขึ้น มีหลายครั้งที่ท่านจะเดินทางไปไอร์แลนด์เหนือประเทศไอร์แลนด์เหนือเนาะ ก็ปรากฏว่าท่านก็ถูกเบรกบอกว่าอย่าเพิ่งไปเลยหมอเนี่ยขอให้ท่านแอดมิดและเหมือนกับตรวจร่างกายโดยละเอียดก็หลังจากนั้นท่านก็นอนโรงพยาบาลอยู่แค่วันเดียวแล้วก็ออกมาสำนักพระราชวังก็ออกมาบอกโอ้ไม่มีปัญหาอะไรทุกอย่างแฮปปี้ดีนะท่านสุขภาพแข็งแรงดีกำลังใจดีมากนะครับนะคราวนี้ในช่วงปี 2021เอ็ดเนี่ย ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับท่านคอมเพลเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของการปวดหลังอยู่เกือบตลอดเวลานะครับนะเห็นไหมต้องบอกว่าเมื่อย้อนกลับไปเนี่ยท่านจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระดูกเนี่ยมาเกือบตลอดในช่วงปีหลังๆนะครับซึ่งมันเป็นไม่ได้อยู่แล้วนะสำหรับคนอายุ80-90ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระดูกพรุนกระดูกเสื่อมตามธรรมชาติ คนที่เป็นกระดูกพรุนเนี่ยจะรู้นะครับว่าการเป็นกระดูกพรุนเนี่ยมันปวดกระดูกนะไม่ใช่ไม่ปวดถูกไหมอ่ะ
คราวนี้เมื่อต้นปี2022เดือน2วันที่20นะท่านก็ตรวจเป็นโควิดแต่อาการไม่มากบักกิงแฮมก็บอกว่าเอ้ยไม่เป็นอะไรท่านเทสโพซิทีฟแต่ไม่มีอาการอะไรแต่หลังจากนั้นเนี่ยอาการเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวของท่านเนี่ยก็เป็นมากขึ้นเห็นไหมซึ่งอย่างที่บอกว่ามันก็เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของกระดูกถูกไหมครับนะ ท่านเป็นมานานกับว่าอย่างที่บอกว่าคนอายุ80-90 ปีเดินได้ออกทำภารกิจได้ขนาดนี้ถือว่าแข็งแรงแต่แน่นอนว่าอาการปวดมันต้องมีแน่ๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกระดูกพรุนหรือภาวะกระดูกอื่นๆนะครับนะอ่ะคราวนี้ในที่เป็นประเด็นสำนักข่าวของออสเตรเลียไปออกข่าวทำนองว่ามีหมอของออสเตรเลียบอกว่าเอ้ย สังเกตไหมว่าหลังมือของท่านน่ะคล้ำแล้วก็ไปบอกว่าท่านเนี่ยเป็นปัญหาเกี่ยวกับ peripheral vascular occlusion พูดเป็นภาษาไทยก็คือเส้นเลือดอุดตันเส้นเลือดส่วนปลายอุดตันแต่หมอมองด้วยตานะอันนี้หมอเป็นศัลยแพทย์เนาะหมอมองด้วยตาบอกว่ามันไม่ใช่คือถ้าเป็นเส้นเลือดอุดตันที่ปลายนะที่ส่วนปลายสิ่งที่จะไปก่อนเลยคือปลายนิ้วนะไม่ได้หลังมือแต่หลังมือลักษณะเนี้ย เป็นหลังมือของการฟกช้ำคนอายุ90กว่าดูสังเกตคนใกล้ตัวหรือคนที่บ้านก็ได้ผิวจะบางมากๆกระแทกอะไรนิดนึงอ่ะเลือดจะออกเท่าที่ดูเนี่ยหมอมองว่าอาจจะมีการเขาเรียกว่าอะไรฉีดยาอันนี้อันนี้ความคิดส่วนตัวนะอาจจะเป็นการฉีดยาหรือเปล่าหรือไปกระทบกระเทือนหรือเปล่าทำให้ผิวหนังตรงบริเวณหลังมือเนี่ยเขียวช้ำแต่มั่นใจว่าไม่ใช่เรื่องของ peripheral vascular occlusion ไม่ใช่เรื่องของหลอดเลือดอุดตันส่วนปลายแน่นอน เพราะอย่างที่บอกมันจะต้องเป็นปลายนิ้วไม่ได้เป็นหลังมือนะครับนะอันนี้คือขอ against เลยคราวนี้เนี่ยอันนี้เนี่ยเพิ่งออกข่าววันนี้ก็คือว่า Lady Colin Campbell เขาคือใครคือจริงๆคนอังกฤษจะเรียกเขาว่า Lady C Lady C เนี่ยเป็นชาวจาเมกาแล้วก็แต่งงานกับเชื้อพระวงศ์ก็ได้เป็นตำแหน่ง Lady แล้ว Lady C เนี่ยถือว่าเป็น Royal Biography คือชอบเขียนคือเขาเรียกว่าไงอ่ะชอบเขียนชีวประวัติเกี่ยวกับคนในราชวงศ์นะ ไม่ว่าจะเป็นออกหนังสือเกี่ยวกับ Princess Diana นะแล้วก็คนในราชวงศ์อื่นๆเพราะเขาถือว่าเป็นคนวงในแล้วใช่ไหมแต่งงานกับคนในราชวงศ์เป็นเชื้อพระวงศ์นะก็เป็นคนวงในก็โด่งดังมาก Lady C เนี่ยออก YouTube คือไปพูดใน YouTube ของตัวเอง90นาทีก่อนที่จะมีการประกาศแบบอย่างเป็นทางการว่า Queen Elizabeth สวรรคต วงในไหมคือไปพูดแล้วว่าเสียใจจังเลยวันนี้ควีนสวรรคต90นาทีก่อนที่จะมีการประกาศ และยังบอกด้วยซ้ำไปว่าเขาก็พูดนะควีนเนี่ยป่วยแล้วก็มีเขาเรียก suffer from แบบ bone cancer คือป่วยเป็นมะเร็งกระดูกและทุกข์ทรมานกับมะเร็งกระดูกอยู่ตลอดอยู่มานานถึงขนาดพูดว่าป่วยมานาน3 ปีแล้วด้วยนะอ่า แล้วเขาบอกว่าเวลาที่ควีนอลิซาเบธเสียชีวิตจริงๆเนี่ยเป็นเวลาบ่าย2:37ไม่ใช่6 โมงเย็นคือถ้าสมมุติว่าใครดูติดตามไทม์ไลน์โดยละเอียดเดี๋ยวหมอจะมาพูดให้ดูว่าไทม์ไลน์โดยละเอียดเนี่ยประกาศว่าเสียชีวิตตอนประมาณ6 โมงเย็นแต่คนเนี้ยเลดี้ซีเนี่ยเขาพูดว่าเสียชีวิตบ่าย2:30นะแล้วก็สาเหตุที่เสียชีวิตเนี่ยก็คือมะเร็งกระดูกและคาดว่าที่เสียชีวิตเนี่ยเกิดจากนะ relatively painless คืออาจจะมีการให้ยาเขาเรียกระงับปวด เพราะเขาบอกว่าปวดจากโบนแคนเซอร์ปวดมากแล้วก็ให้ยาระงับปวดอันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมหรือหมอคิดอย่างไรเดี๋ยวหมอจะอธิบายตอนหลังคือสรุปตอนเนี้ยอย่างที่บอกเขามาพูดใน YouTube ว่าเสียชีวิตก็จากโบนแคนเซอร์แหละเป็นมะเร็งกระดูกและน่าจะเกิดจากการให้ยาแก้ปวดนะครับนะคราวนี้ในวันที่เสียชีวิตไทม์ไลน์เป็นอย่างไร
จริงๆเหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มตั้งแต่11โมงว่าเอ่อนายกรัฐมนตรีหญิงลิซซี่ทรัสเนี่ยเขาได้รับโทรศัพท์และแจ้งจากวังที่สกอตแลนด์ว่าเอ้ยต้องมี Operation London Bridge East Fall East Down East Down นะคราวนี้ประกาศจากสำนักราชวังตอนเที่ยงครึ่งบอกว่าเนี่ยควีนเนี่ยนะอ่าสุขภาพเนี่ยน่าเป็นห่วงแต่ยังอยู่ภายใต้การดูแลของหมออย่างใกล้ชิดใช่ไหมปรากฏถัดจากนั้นเที่ยงครึ่งเที่ยง395 นาทีจากนั้นสำนักข่าว BBC หยุดการออกเขาเรียกไงมีอินเทอร์รัปหยุดการออกอากาศและมีการเปลี่ยนชุดสูทเป็นสีดำ ตรงนี้สำคัญ ถ้าไม่มีใครเสียชีวิต อยู่ดีๆ คงไม่เปลี่ยนสูตร นั่นหมายความว่าการเสียชีวิตของควีนอาจจะเกิดก่อนเที่ยง อันนี้น่าสนใจนะ เพราะอยู่ดีๆ สำนักข่าวคนประกาศข่าวจะมาเปลี่ยนเป็นชุดดำ มันน่าสงสัยใช่ไหม คราวนี้ก็เริ่มอะไรปรากฏว่าเขาเรียกคิงชาร์ลก็เดินทางไปที่สกอตแลนด์แล้วไปคนแรกเลยนะจากนั้นเนี่ยก็เริ่มเป็นปรินซ์วิลเลียมนะครับนะแล้วก็ประมาณบ่าย4 โมงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรลูกของควีนอลิซาเบธท่านก็จะมีฟ้าชายแอนดรูนะกับเอ็ดเวิร์ดนะครับโซฟีก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งนี่ก็กำลังเดินทางไปนะครับ6 โมงครึ่งก็ประกาศว่าควีนเสียชีวิตนะครับนี่คือไทม์ไลน์ในเวลาที่มีการประกาศแต่ไทม์ไลน์เนี้ยเกิดจากเขาเรียกไง Operation London East Down นั่นหมายความว่าหลายคนคงรู้แล้ว Operation London East Down เนี่ยเป็นกระบวนการการเขาเรียกว่าเป็นโค้ดลับของกระบวนการการแจ้งข่าวว่ามีราชวงศ์เสียชีวิตนะครับนะเพื่อให้เขาเรียกไงการขึ้นเถลิงราชย์ของราชาองค์ต่อไปเนี่ยเป็นไปอย่างโดยสงบได้ไหมเพราะนั้นถ้าถามหมอก็คือว่าดูจากเหตุการณ์ทั้งหมดน่าจะเสียชีวิตก่อนตั้งแต่ตอนเช้าแล้วหรืออาการคอนดิชันไม่ดีมากๆที่มั่นใจขนาดว่าเสียชีวิตแน่ๆไม่งั้นนักข่าวไม่กล้าเปลี่ยนชุดเป็นสีดำนะครับนะคราวนี้สรุปว่าทั้งหมดเนี่ยเชื่อได้ไหมนะครับว่าคำตอบที่หนึ่งก็คือว่าเชื่อได้บางส่วนหมอมองว่าควีนอลิซาเบธเนี่ยท่านมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับกระดูกจริงๆแต่อาอาการดังกล่าวน่าจะเป็นภาวะกระดูกพรุนแบบผู้สูงอายุมากกว่า ซึ่งจำเป็นต้องได้รับยาแก้ปวด เพราะมันปวดกระดูกไม่น่าจะเป็นโบนแคนเซิลคือโบนแคนเซิลเนี่ยหรือมะเร็งกระดูกเนี่ยมักพบในคนอายุน้อยถามว่าพบในคนอายุเยอะได้ไหมได้แต่มันจะเป็นเกี่ยวกับโรคเลือดบางอย่างมากกว่าเกี่ยวกับไขกระดูกมากกว่านะครับนะและอย่างที่บอกก็คือมีการให้ยาระงับปวดจริงเพราะดูจากหลังมือที่มีการเขียวช้ำน่าจะมีการให้ยาระงับปวดเพราะว่าลิซซี่ทัศเนี่ยไปเขาเรียกไงไปหาเพื่อที่จะบอกว่าเขาเรียกไงเวลาใครจะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยจะต้องเจอควีนก่อนซึ่งเจอควีนวันที่6นะแต่ควีนเสียชีวิตวันที่8เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าการเสียชีวิตดังกล่าวเนี่ยไม่ได้เป็นการเตรียมการไว้ก่อนนะครับนะแต่น่าจะเป็นการพบว่ามีการเสียชีวิตในช่วงเช้าเข้าใจไหมคือถ้าถามตามความเห็นก็คือว่าท่านได้รับยาแก้ปวดก็จริงแต่ท่านอาจจะไม่ได้เสียชีวิตเพราะยาแก้ปวดแต่ท่านอาจจะเสียชีวิตตามธรรมชาติซึ่งเสียชีวิตอาจจะมีคนไปพบแล้วเสียชีวิตแล้วเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าระดับเนี้ย ถ้าสมมุติว่าอาการไม่ดีโดยที่มีคนพบเห็นก่อนนะมักจะต้องไปโรงพยาบาลถูกไหมเครื่องจะต้องเต็มที่อ่ะไม่มีทางที่จะมาเสียชีวิตที่วังแต่ถ้าสมมติมีการเสียชีวิตที่วังอาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งอันนี้คิดนะมีพินัยกรรมบอกหรือเปล่าหรือ
ไม่ได้คาดการณ์ล่วงหน้าว่าจะมีการเสียชีวิตแต่เสียชีวิตอย่างกระทันหันอาจจะเป็นการนอนหลับและเสียชีวิตไปอย่างสงบอย่างที่ข่าวออกก็ได้สาระความรู้ดีๆจากเพจหมอชอทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอชอทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ